สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกันคือเก้าเนาะทั้งสองสาวลงบรรณาเด้อพี่น้องอยู่เพื่อนอยู่ซานเนาะมื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่ได้ออกเมื่อไหร่เมื่อหน้าดอกอยู่เพื่อนกะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปกินหมักลำไยเนาะอยู่วัดพุ่นแหละพี่น้องเพราะว่าตั้งแต่น้อยจนใหญ่นะพี่น้องหอดย้ำผึ่นหมากแล้วก็พากันไปกินแล้วบัดนี้ตอนยังน้อยแห้งขี้ดื้อเนาะขึ้น ปีนเลยกับบูฮู้อ่ะยังแหละบางอันนะเพิ่นกะบางเถื่อเพิ่นกะห่วงเนาะตอนมันยังบดสุกเพิ่นกะห่วงไปเลยมันสุกแน่เลยเพิ่นกะปล่อยให้กินเนาะกะเบิดบ้านให้เลยพี่น้องเพิ่นอันเพราะว่าในบ้านเฮาส่วนน้อยเนาะมีต้นหมากลำไยเป็นของตนเองอยู่กันบ่มีแบบว่าปลูกเลยมันอันน่ะบูฮู้ว่ามันเป็นน้ำยังพี่น้องมันโบใหญ่ฮะนะแบบมันใหญ่ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งแล้วมันกระตายฮะนะดำน้อยเนาะที่มันสิใหญ่ก็ลงไปกินอยู่วัดพุ่นแล้วพี่น้อง เป็นคอนำยาพอเพิ่นเนาะไปกับสาวตอนนี้ชื่อเพิ่นก็ย่างก่อนแหละพี่น้องสาวเด็กน้อยค่อยอันใหญ่กว่าเขาแหละแต่กระโตค่อยหาน้อยกว่าเขาเนาะอายุค่อยหาลายกว่าแล้ว สุพรรณฮะเป็นเด็กน้อยแต่กระโตเขาบักใจนึงใหญ่กว่าข่อยอีกพี่น้องกะเศร้าลุงเศร้ามาซ่าอะไรเนาะกับหมู่เพิ่นแน่2 คนพากันฮักะมาแต่โรงเรียนสุพรรณเซ็งม.4ก็ยังบ่ทันเซ็งเนาะสุพรรณว่าอาทิตย์หน้าเซ็งกะไปเขาไปตอนเช้าตอนแรงเขาก็มาประมาณบ่ายโมงนะพี่น้องเขาเรียนตะขับเช้าแล้วก็มาเนาะก็สิแม่นไปค้นคว้าบทเรียนเบิ่งซื่อๆหั่นแหละอาทิตย์หน้าเซ็งเพิ่นว่ากะไปเบิกไปชมกันเลยเนาะพี่น้องอยู่วัดพุ่นแหละไปกันเลยกินแน่ซิมแน่เอามาซิมแน่หลักหมักลำไยเนี่ยพ่อพี่น้องมันก็แข็งแหละหวานเลยบังเด้อหัวหางบังเด้อหัวหางเนี่ยบอกเลยแซ่บนะจ๊ะซาลุงเพิ่นกำลังเอาอยู่ตอนนี้พี่น้องมันจะเอาลงมาไว้ลุงหุดได้ไว้ว้าวไว้วะปอแม่นปังหึงอะได้โอ้หวานอะเลยอยากได้มึงอะไรมีใครส่งมาขึ้นอะไรนะลูกก่อนคนมึงก่อนคนมาเอากระเป๋าอย่างนี้ใหญ่เติบแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่สาวนักเรียนเนาะมาซาเอามาชิมน่ะมากินได้ไหมเนี่ยลองกินมันแซ่บให้เดี๋ยวนิ่งเลยเบิ่งตาหมุน360 องศาอยู่เฮ้ยเขาเจอแบ่เฮ้ยบ่ได้เจอมา
เขาเอิ้นมาใส่เฮาเว้ย คือพื้นให้เราหน่อยเมียงก่อนแล้วมาเนี่ย ข้องหมุนอยู่เนาะบ่วิ่งกับบ่เรือ แม่ก็ห่วงไปแม่ บ่อยากดกปานใดเนาะเฮ้ย อีนิ่งมือน่ะแล้วนี่เอ็งวะ โอ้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 ตีหน้าผากกันเลย มากินด้วยช่วยเห็ดช่วยครับพี่ชอบเด้อทำไมแม่ก็ยังไม่พอเอาไว้ให้พี่นี่เจ้าเอ้ย เดเสียงพ่อบ้านน้ำเฮ้ย มาซาเหยียบซามาซา เฮ้ยมีละลายนะมึงนะ อืมพี่นางลุงอยากได้ลาย เขาคายโลละหักมันเป็นยังเลยมันไม่ใช่เป็นยังกูความว่าจริงเป็นยังไงวันกูคืองาน ๆคือว่าเอิ้นไง คำอะไรกันเลย งานกันแล้วเนี่ยพี่น้องโอ้ยมีแต่คนอายนะพวกไปพวกมันอยู่อืมอืมแซ่บบ่ไปเอามาอีกล่ะเบิดบ้านมากินอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย ของรวมเนาะ ทำถุงนี่เลยปอกลัวเป็ดเลยลุงแล้วมึงจะมี ไปขึ้นได้วันนี้ ลุง โอ้โห เอาแล้วไหม แม่นเอาผัดกะแม่นบ่ถึงเนาะก็ต้องได้ขึ้น ถอดคราบแล้วพี่น้องใส่ส่งเนาะบ่ได้ใส่สิ้นขึ้น นักเรียนหยุด ตอนน้อยๆก็ขึ้นได้คือกันเดี๋ยวนี้นักพุงเลยขึ้นบ่ได้ อยากได้หายหน่อยให้มึงมีเงินรับประกันภัยแล้วน้ำตายังไงมันก็ต้องไปกับกูพวกนี้ อืมจับดีๆเด้ออย่าพอก็อยู่เบิ่งยากแล้ว มือนะได้ทุกพื้นมือนะ มากินอันนี้นะ มือนะก็มาทำกิจกรรมได้ทุกพื้นแต่วัดนี่แหละ อืมคือบ่เอิ้นนะ เด็กวัดได้สัก กกนี่เสียดายมันล้มหมดเลยพี่น้องก็เจ้าบักอันต้นมะขามแล้วก็มาทับหักเบิดหมุนเบิดจนบ่มมากเพิ่นขึ้นไปเอาพี่น้องแม่นอยู่เทิงพุ่นเนาะอยู่เทิงมันดกเติบไผๆก็มาเอา กุ้งงานทุกงานเอ้ยเห็นว่าอะไรเนาะเฮ้ยไปเจอหรือกูป้าไว้ในกระจาก็เข้ามานำคันแปะคันมันเชียร์เขาแปลว่าวิญญาณอิชาละโอ้ยมีระบาดเจ้าแม่ฮะ ชามากินน่ะ โอ้ยเอาออกวิทย์ก็ไม่วิทย์เลยเก็บอันนั้นนะสิ หน่วยก็ใหญ่เติบพี่น้อง แต่มันมันคือแตกเบิดอันนี้เพิ่นตกลงมาแต่สูงๆพุ่นเนาะ เอา
โอ้ชักกระยุงกันดีกว่า สักขยุง ลิงหลงถ้าว่าพวกใหญ่เอาเห็นนะเคยต้องว้าว ขอบคุณ ใครบอกงานบ้าง คนขายอยู่ตลาดอันโล6-7 พันเพื่อนพี่น้องถึกหมักแซบกับแซบเนาะลงมาเลยเฮ้ย ให้กินด้วย โดดจุดจัดระวังเหยียบแก้วเด้ออื้อหือไปมาบุกลุกหัวยังนะ ไม่ได้ เอามา เป็นยังไงพี่เป็นคนยัน มีแต่ผู้ปินหน้านี่ เป็นยังหรอกินคือคนถูกคนยากแล้ว กองคอยพูดนี่เขากินลายแล้วมันก็ยังบริบาดปากเนาะบางกกเห็ดให้ปากเปื่อยแล้ว อันนี้อ่ะ ปากเปื่อยจนเหล็บต้นนี่ราคาดีกินโตปากเปื่อยมีแต่ลงเหล็บลงช่องนี่บอกว่าจะขวบของผู้ใดเอาไปไม่ได้อยากกินน้ำมันมาชุบโบเมนโอ้ยโบเมนกินหนึ่งก็ไม่หนึ่งไม่มันบริสุทธิ์ก็ไม่หนึ่ง ทุกคนกำลังย่างเมื่ออยู่เนาะพี่น้องตอนนี้พากันกินอิ่มแล้วกะเมื่อบัดนี้นี่ก็มาหอดเพื่อนแล้วพี่น้องกะที่กินนี่ชิมเฮากะได้ขออนุญาตนำอันยาพอแล้วเรียบร้อยเลยเนาะขออนุญาตยังแล้วเรียบร้อยแล้วแบบว่าบอกเพื่อนขอบเพื่อนแล้วนะก็เลยได้ไปกินได้ไปขึ้นเอาเนาะก็โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สลงก็สิได้ขอจบไว้สักนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลงบ้านหน้าเนี่ยเด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวลงพอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องบ๊ายบาย